เรามาต่อข้อที่17นะครับน้องๆครับข้อที่17เนี่ยเขาบอกว่าเล็กเนี่ยมีอายุเป็น4 เท่าของจิ๋วความหมายคืออายุปัจจุบันนะครับอีก6 ปีข้างหน้าเนี่ยเล็กมีอายุเป็น2 เท่าของจิ๋วปัจจุบันเล็กอายุเท่าไหร่น้องๆครับคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเราเนี่ยสมมุติให้ปัจจุบันเนี่ยเล็กอายุ x ปีจิ๋วจะตั้งยากเทคนิคข้อนี้ก็คือเราก็สมมุติให้ปัจจุบันเนี่ยจิ๋วอายุ x ปีแทนเริ่มให้ปัจจุบันจิ๋วอายุ x ปีน้องๆครับถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยจิ๋วอายุ x ปีเล็กเนี่ยจะมีอายุเป็น4 เท่าเล็กจะมีอายุ 4x ปีเล็กจะมีอายุ 4x ปีทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับแต่เหตุการณ์ที่2ที่โจทย์พูดถึงเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก6 ปีข้างหน้าอีก6 ปีคนเราทุกคนเนี่ยก็จะต้องอายุมากขึ้นน้องๆครับอีก6 ปีเนี่ยจิ๋วเนี่ยก็ต้องอายุมากกว่าปัจจุบันอยู่6 ปีซึ่งก็คือ x บวก6 ปีนั่นเองในขนาดที่เล็กนะครับอีก6 ปีข้างหน้าเนี่ยเล็กก็ต้องมีอายุมากกว่าปัจจุบันอยู่6 ปีเช่นกันถ้าปัจจุบันเนี่ยเล็กอายุ 4x นะอีก6 ปีเนี่ยเล็กก็จะอายุ 4x บวกได้6 ปีน้องๆครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก6 ปีคืออะไรเขาบอกว่าอีก6 ปีเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเล็กอายุเป็น2 เท่าของจิ๋วเล็กอายุเป็น2 เท่าของจิ๋วเพราะฉะนั้นเนี่ยสมการข้อนี้คือเล็กคือตัวนี้ครับเป็นก็คือเท่ากับ2 เท่าของจิ๋วคือตัวนี้ครับนี่เล็กเป็น2 เท่าของจิ๋วแล้วก็เอา2แจกเข้าไปครับ 4x บวก6มีค่าเท่ากับ 2x บวก12นะครับแล้วน้องก็ย้าย 2x เนี่ยไปทางซ้ายมันก็จะกลายเป็น 4x ลบด้วย 2x มีค่าเท่ากับ12ลบด้วย6น้องๆครับ 4x ลบด้วย 2x เนี่ยจะเหลือ 2x 2x เนี่ยจะเท่ากับ6นะครับ x เนี่ยจะเท่ากับ6ส่วน2น้องๆครับ x จะได้3นั่นเอง x จะได้3นั่นเองแต่อย่าเพิ่งตอบนะครับเพราะว่า x เนี่ยคืออายุของจิ๋วแต่โจทย์ข้อนี้ครับเขาถามอายุของเล็กครับเราจึงต้องเอา4เนี่ยไปคูณกับ x ก็คือ3ซึ่งได้2จึงจะกลายเป็นอายุของเล็กคำตอบข้อนี้นะครับคือกอไก่ต่อไปข้อ18นะครับข้อ18คือคณิตศาสตร์เนี่ยนะจำอย่างเดียวไม่ได้มันต้องจำแนวคิดจำเทคนิคการแก้ว่าโจทย์แบบนี้เนี่ยนักคณิตศาสตร์เนี่ยใช้เทคนิคอะไรในการแก้นะเราทุกคนเนี่ยยังไม่เคยเรียนทีถ้าเรียนแล้วเนี่ยเราก็ทำติดน้องๆครับเรามาดูข้อ18ครับข้อนี้นะเขาเล่นกับ2 ช่วงอายุคนเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมารีมีอายุ24 ปีในที่นี้เนี่ยความหมายคือปัจจุบันนั่นเองนะครับ24 ปีดูต่อครับดูต่อไปนะครับคนที่2ครับเข
เขาบอกว่าในขณะที่มารีมีอายุเท่ากับวิมลในปัจจุบันวิมลมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของมารีในปัจจุบันวิมลอายุเท่าไหร่ครูจะขอสมมติให้ปัจจุบันเนี่ยวิมลอายุ AB วิมลอายุ AB น้องๆครับไม่รู้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ครูขอเรียกว่าขณะหนึ่งเนาะขณะหนึ่งไม่รู้เมื่อไหร่แต่ขณะนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่ามารีเนี่ยมีอายุเท่ากับวิมลในปัจจุบันในขณะนั้นเนี่ยมารีมีอายุเท่ากับวิมลในปัจจุบันก็คือมารีเนี่ยมีอายุ AB เพราะอะไรเพราะปัจจุบันวิมลมีอายุ AB ในขณะนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวิมลเนี่ยมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของมารีในปัจจุบันวิมลจะมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของมารีในปัจจุบันครึ่งหนึ่งของ24ทำความเข้าใจนะน้องตัดทอนเลยแสดงว่าขณะนั้นเนี่ยวิมลมีอายุ12ปีแล้วสมการล่ะจะตั้งอย่างไรแล้วสมการล่ะจะตั้งอย่างไรน้องๆครับสมการข้อนี้นะครับเอาอายุมารีในปัจจุบันไปลบกับอายุมารีในขณะนั้นแล้วจับมาเท่ากับอายุวิมลในปัจจุบันลบด้วยอายุวิมลในขณะนั้นโอเคนี่คือการตั้งสมการเช่นสมมติว่ามีคนอยู่2คนนะครับคนแรกชื่อกอคนชื่อกอเนี่ยปัจจุบันเขาอายุ10ปีอีก7ปีข้างหน้าเขาอายุ17คนชื่อขอปัจจุบันเนี่ยเขามีอายุ20ปีครับอีก7ปีข้างหน้าเขาอายุ27ครับถ้าครูเอา10ไปลบ17แล้วครูก็เอา20ไปลบ27มันก็ยังคงมีค่าเท่ากันนี่คือความสัมพันธ์ที่เราจะใช้ในโจทย์ข้อนี้ครับน้องๆครับถ้าเราเอาอายุปัจจุบันของมารีลบกับอายุของมารีในขณะนั้นในขณะหนึ่งที่ไม่รู้เป็นอดีตหรืออนาคตแต่จับมาเท่ากับอายุปัจจุบันของวิมลลบกับอายุของวิมลในช่วงเวลาเดียวกับมารีมันก็ยังคงมีค่าเท่ากันเนี่ยตัวอย่างเนี่ยนี่คือความคิดรวบยอดโอเคไหมคณิตศาสตร์เข้าใจยังไม่ได้มันต้องจำวิธีคิดก็อย่างเงี้ยโจทย์ข้อนี้หลายคนตั้งสมการไม่เป็นช่วงแรกที่ครูอ่านตอนม.1เนี่ยครูก็งงไงเฮ้ยโจทย์ข้อนี้ทำไงแล้วครูก็จำคิดนั่งคิดตอนคิดออกนี่ดีใจมากเลยน้องๆครับตัวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น24ลบ a จับมาเท่ากับ a ลบด้วย12ครับน้องๆครับเดี๋ยวเราจะหาค่า a นะครับโดยย้ายลบ a ไปทางขวาย้ายลบ12ไปทางซ้ายครับ24บวกด้วย12เท่ากับ a บวก aบวก a ได้ 2a ครับน้องๆครับ36เท่ากับ 2a เพราะฉะนั้น a เนี่ยจึงเท่ากับ36หารด้วย2ก็คือ18ครับแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยวิมลอายุ18ปีครับคำตอบข้อนี้คือขอไข่ในขณะที่มารีอายุ18ปีวิมลจะอายุ12ปีจริงด้วยเหตุการณ์ที่เขาพูดถึงจึงเป็น6ปีที่แล้วนั่นเองเป็นเหตุการณ์เมื่อ6ปีที่แล้วนั่นเองอีก2ข้อนะครับลองอ่านโจทย์ข้อ19ดูนะครับมีใครไม่เข้าใจข้อ18ถามได้ครับอีก2ข้อน้องๆครับในข้อที่19ครับชายคนหนึ่งซื้อส้มมา30 บาทครับวันต่อมาเนี่ยส้ม
ลดราคาลง20%ความหมายคือถ้าเดิมเนี่ย100 บาทจะลดเหลือ20 บาทราคาใหม่จะเป็นแค่80 บาทเขาจึงซื้ออีก30 บาทครับปรากฏว่าได้ส้มมากกว่าซื้อครั้งแรก10 ผลเดิมซื้อส้มมากี่ผลให้ข้อนี้เป็นร้อยละผสมกับเรื่องสมการให้เดิม x ผลให้เดิมได้ส้มมา x ผลเงินที่เราจ่ายไปครั้งแรก30 บาทอ๋อแสดงว่าเดิมผลละกี่บาทสมมุติเล่นๆว่าครูได้ส้มมา5 ผลจ่ายเงินไป30แสดงว่าเดิมเนี่ยผลละ30หารด้วย5ก็คือ6 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเดิม x ผลแสดงว่าเดิมเนี่ยผลละ30หารด้วย x บาทน้องๆครับเที่ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่าลดราคาลง120ลดราคาลงนะครับ120คำว่าลดราคาลง120เนี่ยความหมายคือถ้าเดิม100 บาทเนี่ยจะลดลง20 บาทราคาใหม่จะเป็นแค่ 80% ของราคาเดิมเพราะลดลง20จากเดิม100น้องๆครับราคาใหม่เนี่ยจะผลละแค่ 80% ของเดิมน้องๆครับนี่คือราคาใหม่ราคาเดิมมันคือ30ส่วน x บาทต่อผลราคาใหม่มันเพียง24ส่วน x บาทแต่ครูจ่ายเงินครั้งที่2เนี่ยอีก30 บาทถ้าครูต้องการทราบว่าครูได้ส้มเนี่ยทั้งหมดกี่ผลวิธีการทำก็คือให้เอาเงินที่จ่ายไปก็คือ30 บาทเนี่ยไปหารด้วยราคาต่อผลเงิน30 บาทได้เงิน30 บาทจะได้กี่ผลนอเอาเงินที่จ่ายไปหารด้วยราคาต่อผลนี่ครับ30หารด้วย24ส่วน x หารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษกับ24ส่วน x เป็น x ส่วน24น้องๆครับ6 5 30 6 4 24น้องๆครับเงิน30 บาทเนี่ยจะได้ x ส่วน4ผลครับใครไม่เข้าใจตรงไหนถามนะครับยังไม่จบนะครับแต่ใกล้ละข้อนี้ซับซ้อนนิดนึงสมมุติให้เดิมเนี่ยได้ x ผลเงิน30 บาทแสดงว่าผลหนึ่งเนี่ย30หารด้วย x บาทน้องๆครับสมการข้อนี้นะครับคือเอาส้มที่ได้อันใหม่ลบด้วยส้มที่ได้อันเดิมแล้วจับมาเท่ากับสิ่งที่โจทย์บอกมาคือ10 ผลครับสมการข้อนี้คือเศษ5ส่วน 4x ลบด้วย x จับมาเท่ากับ10 ผลน้องครับ5ส่วน4ลบ1ได้1ส่วน4เท่ากับ x นะครับ1ส่วน 4x เท่ากับ10นะครับ x เท่ากับ40คำตอบข้อนี้คือคอควายนะครับในคลิปนี้ครูขออีกสักข้อหนึ่งนะครับคือข้อที่20มีน้องคนไหนสงสัยข้อ19ไปท่านไหนถามได้นะครับคณิตศาสตร์และทุกศาสตร์เนี่ยมันอาศัยการฝึกฝนเนาะครูก็ขอให้น้องเนี่ยเอาแนวทางที่ครูสอนไปตลอดเนี่ยไปเป็นแนวทางนะครับโดยเฉพาะการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยในการหาความรู้นะครับทุกวันนี้คลิปความรู้เต็ม YouTube นะครับน้องๆครับข้อ20นะครับเขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยซื้อทุเรียนชะนีและหมอนทองครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,750 บาทครับโดยทุเรียนชะนีเนี่ยผลละ70 บาทครับทุเรียนหมอนทอง
ผลละ80 บาทครับถ้าซื้อทุเรียนมาทั้งหมด50 บาทโทษทีครับ50 ผลครับแต่ละชนิดจะกี่ผลสไตล์ข้อแบบนี้เราเจอบ่อยแล้วนะครับเริ่มให้ทุเรียนพันชนีครับ x ผลน้องๆครับทุเรียนพันชนีเนี่ยผลละ70 บาทผลละ70 บาทเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเงินกี่บาทครับ70 x บาทถูกต้องครับจักรพันธ์1 ผล70 คูณ 1 2 ผล70 คูณ 2 3 ผล70 คูณ 3 x ผล70 คูณ 4เฮ้ย x ผลว่า70 คูณ x นี่ไม่ใช่4 ผลน้องครับเที่ยวนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าทั้งหมดมัน50เนาะหมอนทองมาหมอนทองก็มาครับหมอนทอง50 ลบ x เพราะทั้งหมดมัน50เนาะ50 ลบ x ผลหมอนทองผลละ80 บาทเป็นเงิน1 ผล80 คูณ 1 50 ลบ x ผล80 คูณ 50 ลบ x บาทน้องๆครับสมการข้อนี้คือเอา 70x นะครับไปบวกกับ80คูณด้วย50ลบ x จะมาเท่ากับ 3,750 เดี๋ยวครูจะเอา80แจกแจงเข้าไปนะครับ80แจกแจงเข้าไปมันจะกลายเป็น 70x บวก 4,000 ลบ 80x มีค่าเท่ากับ 3,750 ครับ 70x ลบ 80x ติดลบ 10x ครับย้าย 4,000 ไปทางขวา 3,750 ลบ 4,000 ติดลบ 250 ครับ x จะได้ 25แสดงว่าพันชนีเนี่ย25 ผลและพันหมอนทอง25 ผลคำตอบคือกอไก่พบกันโอกาสหน้าครับ